คนวันนี้เราจะมาคุยกันว่าด้วยเรื่องชีวิตรักของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ค่ะสวัสดีค่ะวิจาก Channel Point View ค่ะช่วงนี้เนี่ยนะคะหลายๆคนน่าจะเห็นคอนเทนต์ต่างๆเกี่ยวกับรัชกาลที่6ค่อนข้างมากใช่ไหมคะสำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าทำไมอยู่ๆก็เห็นเต็มไปหมดเลยเนี่ยก็เพราะว่าในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ค่ะคือปีที่ครบรอบ100ปีวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6นะคะซึ่งแน่นอนว่ามีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับพระองค์หลากหลายเลยค่ะส่วนตัววิวก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพระองค์ไปหลายต่อหลายคลิปแล้วนะคะแต่สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะมีประเด็นหนึ่งที่วิวคิดว่าน่าสนใจค่ะก็คือประเด็นเรื่องราวความรักของพระองค์ค่ะซึ่งหลายๆคนเวลาพูดถึงชีวิตรักของพระองค์เนี่ยนะคะก็จะเริ่มต้นขึ้นที่สยามค่ะแต่จริงๆแล้วเราเล่าได้มากกว่านั้นค่ะเพราะว่ามีบันทึกถึงชีวิตรักของพระองค์ตั้งแต่ที่อังกฤษเลยนะคะไล่จนกระทั่งมาถึงที่สยามว่าแต่เรื่องนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจทำไมวิวถึงต้องหยิบขึ้นมาเล่าถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยถ้าพูดถึงชีวิตรักหรือว่าการแต่งงานเนี่ยนะคะนี่ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญมากๆสำหรับสมาชิกของราชวงศ์ค่ะสำหรับราชวงศ์แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนถ้าพูดถึงเรื่องชีวิตรักเรื่องการแต่งงานเรื่องของทายาทเนี่ยนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆในแทบทุกที่ของโลกเลยค่ะเพราะว่าในบรรดาชนชั้นปกครองส่วนใหญ่ในโลกที่เป็นระดับราชวงศ์เนี่ยนะคะเรื่องของสายเลือดถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าธรรมเนียมการรักษาเลือดให้บริสุทธิ์ที่สุดการแต่งงานหรือว่าการมีความรักเนี่ยก็เลยต้องหาคู่ชีวิตที่มีทั้งศักดิ์และมีทั้งสิทธิ์ที่เท่าเทียมกันเมื่อมีทายาทออกมาเนี่ยจะได้ไม่มีใครสามารถคอรหาได้ว่าทายาทคนนี้เหมาะสมกับราชบัลลังก์หรือเปล่านะคะอย่างที่คนรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาก็จะบอกว่าสามารถกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจเพราะว่าทั้งฝั่งพ่อและฝั่งแม่มีสายเลือดที่สูงส่งทั้งสองฝั่งเลยนะคะซึ่งคอนเซปต์นี้ไม่ได้มีแค่ในสังคมไทยอย่างเดียวนะเราจะเห็นว่าเวลาเราดูหนังจีนก็จะเคยเห็นว่าองค์ชายองค์นี้เก่งทุกอย่างเลยแต่ไม่เหมาะสมจะขึ้นเป็นรัชทายาทเพราะว่าแม่มาจากชนชั้นต่ำดูหนังเกาหลีเราก็เจอไปดูหนังฝรั่งบางทียังเจอเลยดังนั้นในสยามเรานี่นะคะก็มีคอนเซปต์นี้เช่นเดียวกันค่ะการแต่งงานของเจ้าชายโดยเฉพาะระดับเจ้าฟ้าชายก็เลยเป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะที่ทั้งรัชกาลที่5แล้วก็สมเด็จเรียนซึ่งเป็นสมเด็จแม่ของพระองค์เนี่ยนะคะให้ความสำคัญมากๆซึ่งที่ผ่านมาตามคอนเซปต์ของสยามเราเนี่ยก็จะนิยมว่าต้องแต่งกับคนที่เป็นเจ้าหญิงเหมือนกันใช่ไหมซึ่งในสมัยโบราณเนี่ยนะคะอาจจะมีราชวงศ์หลากหลายให้เลือกค่ะไม่ว่าจะเป็นสมัยกรุงศรีอยุธยาที่มีราชวงศ์มากถึง5ราชวงศ์แล้วก็ยังมีเจ้าต่างบ้านเจ้าต่างเมืองต่างๆล้านช้างล้านนาตรงนั้นตรงนี้อีกเต็มไปหมดนะคะแต่พอข้ามมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะคะตัวเลือกที่หลากหลายเนี่ยก็ลดลงค่ะดังนั้นเราจะเห็นว่าตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ไล่มาก็จะมีการแต่งงานกับน้องต่างแม่มากขึ้นนะคะเนื่องจากตัวเลือกของคนที่มีศักดิ์และมีสิทธิ์เท่ากันเนี่ยมีน้อยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับรัชกาลที่6เองพระองค์ทรงไปเรียนที่อังกฤษมาตั้งแต่อายุ12แน่นอนว่าในระหว่างที่พระองค์ทรงอยู่ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยนะคะก็จะต้องทำให้ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยกังวลกันมากค่ะว่าพระองค์เนี่ยจะได้ภรรยาต่างชาติกลับมาหรือเปล่าเพราะว่าในช่วงเวลานั้นก็จะมีข่าวส่งกลับมาที่กรุงเทพมหานครบ่อยๆนะคะว่าพระองค์เนี่ยคบหาอยู่กับสตรีต่างชาติค่อนข้างจะมากหน้าหลายตาเลยทีเดียวซึ่งถ้าเราไปมองในมุมฝั่งเหตุการณ์ที่อังกฤษเนี่ยนะคะการที่มีเจ้าชายต่างบ้านต่างเมืองโดยเฉพาะเจ้าชายจากประเทศที่เพิ่งจะแบบไปแกรนด์โอเพนนิ่งในยุโรปอย่างที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เสด็จประพาสยุโรปหรือว่ามีข่าวออกมาเรื่อยๆการที่มีเจ้าชายเนี่ยไปศึกษาต่ออยู่ที่นั่นแน่นอนว่าก็ต้องทำให้ผู้หญิงที่อังกฤษเนี่ยกรีดกราดกันพอสมควรแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าชายองค์นี้ไม่ใช่เจ้าชายธรรมดาแต่เป็นรัชทายาทด้วยถึงกับมีบันทึกเอาไว้เลยนะคะว่าเหล่าสาวๆชาวอังกฤษเนี่ยวิ่งเอาดอกไม้ไปถวายพระองค์แล้วก็จูบพระองค์กลางสนามก็มีทำให้พระองค์เนี่ยทรงอายมากทีเดียวนะคะซึ่งก็จะมีบันทึกอย่างนี้นี่แหละค่ะว่าก็จะมีผู้หญิงชาวอังกฤษผู้หญิงชาวต่างชาติเนี่ยมาเยี่ยมพระองค์อยู่เนื่องๆพระองค์ต้องรับแขกตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นดินเนอร์บ้างงานเลี้ยงน้ำชาบ้างดังนั้นไม่แปลกเลยนะคะที่ทางฝั่งสยามตอนนั้นก็จะเอ๊ะกันเลยนะว่าแบบจะได้แหม่มกลับมาเป็นหม่อมหรือเปล่าดังนั้นทางฝั่งกรุงเทพเนี่ยนะคะก็ต้องวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าค่ะอย่างพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนี่ยก็ทรงหมายมั่นปั้นมือเลยว่าจะให้พระบรมโอรสาธิราชเนี่ยนะคะกลับมาอภิเษกสมรสกับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธวิไลลักษณาซึ่งก็ทรงเป็นลูกพี่ลูกน้องกับรัชกาลที่6นะคะดูจากในแผนผังนี้ก็จะเห็นนะคะว่าพ่อของเจ้าหญิงองค์นี้ก็คือน้องชายของรัชกาลที่5นั่นเองค่ะคือไม่ได้ถึงขั้นเป็นน้องสาวต่างแม่แต่อย่างน้อยก็ยังเป็นลูกพี่ลูกน้องกันซึ่งตรงนี้ก็จะมีบันทึกบอกเอาไว้นะคะว่ารัชกาลที่5เนี่ยทรงไม่ได้เห็นด้วยกับการแต่งงานกับน้องสาวตัวเองต่อให้เป็นน้องสาวต่างแม่ก็ตามเหมือนกับที่พระองค์ทรงทำเองพระองค์ทรงบอกว่าวิธีนี้ล้าสมัยไปแล้วในสมัยของพระองค์เองเนี่ยนะคะก็ไม่มีลูกสาวพระองค์องค์ไหนเลยที่ได้แต่งงานกับพี่ชายต่างมารดาของตัวเองค่ะมากที่สุดก็คือการแต่งงานกับลูกพี่ลูกน้องนะคะซึ่งสำหรับเจ้าหญิงพระองค์นี้เนี่ยนะคะรัชกาลที่5ทรงเรียกพระองค์ว่าหญิงกลางแล้วก็ทรงออกปากเลยค่ะว่าจะเลี้ยงหญิงกลางให้เป็นควีนแต่สุดท้ายนะคะหลังจากที่เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธเรียนจบกลับมาก็ไม่ได้มีการมั่นหมายกับพระองค์หญิงแต่อย่างใดนะคะเรื่องราวก็เลยค่อยๆเงียบหายไปค่ะจนกระทั่งเวลาผ่านไปนะคะไปถึงช่วงปลายรัชสมัยของรัชกาลที่5ละตอนนั้นเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธเนี่ยอายุเกือบจะ30แล้ว
แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะทรงเลือกคู่ครองเป็นใครสมเด็จแม่ของพระองค์ก็คือสมเด็จรีเยนเนี่ยนะคะก็ทรงกังวลมากๆว่าจะไม่มีทายาทสืบสันตติวงศ์สมเด็จรีเยนก็เล็งว่าเดี๋ยวจะทาบทามเจ้านายสักพระองค์หนึ่งให้ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยนะคะรัชกาลที่6เนี่ยก็ทรงบันทึกเอาไว้เองเลยบอกว่าพระองค์เนี่ยถูกเกณฑ์ให้เลือกคู่โดยเจ้านายที่สมเด็จรีเยนทาบทามให้กับรัชกาลที่6ตอนนั้นเนี่ยนะคะก็คือสมเด็จเจ้าฟ้านิพานพดลซึ่งในเคสเนี้ยคือน้องสาวต่างแม่ของรัชกาลที่6เองค่ะเพราะว่าพระองค์เนี่ยนะคะถ้าดูจากแผนผังจะเห็นว่าเป็นพระราชธิดาในรัชกาลที่5ประสูติแต่พระอัครชายาเธอพระองค์เจ้าสายสวรีพิรมนะคะตรงนี้แหละค่ะที่เป็นปัญหาเพราะว่ารัชกาลที่6ทรงตั้งพระทัยมั่นเลยว่าจะไม่รับน้องสาวต่างมารดาเป็นพระชายาโดยเด็ดขาดเนื่องจากฝรั่งเนี่ยจะรังเกียจแล้วก็จะมีปัญหาด้านสุขภาพตามมาด้วยนะคะในหนังสือประวัติต้นรัชกาลที่6เนี่ยพระองค์ก็ทรงอธิบายตรงนี้เอาไว้บอกว่าอันที่จริงนี่ก็ไม่ใช่ราชประเพณีอะไรเพราะถ้าย้อนไปดูก็จะเห็นว่าในราชจักรีวงศ์เนี่ยมีแค่2พระองค์เท่านั้นที่ได้แต่งงานกับน้องสาวก็คือรัชกาลที่2กับรัชกาลที่5ดังนั้นแผนทาบทามของสมเด็จในครั้งนี้ก็เลยล่มไปค่ะดังนั้นรัชกาลที่6นะคะก็เลยบอกสมเด็จแม่ว่าให้เลือกลูกสาวของเสด็จลุงมาสักองค์นึงแทนแล้วกันแต่ว่าพระองค์เนี่ยยังไม่คุ้นเคยยังไม่รู้จักใครเลยก็เลยไม่รู้ว่าจะเลือกใครนะคะสมเด็จรีเยนหรือสมเด็จแม่เนี่ยนะคะเลยทรงเลือกท่านหญิงโอค่ะหรือว่าหม่อมเจ้าทิพย์รัตนประภาเทวกุลนะคะซึ่งเป็นลูกสาวของสมเด็จกรมพระยาเทววงศ์วโรปการซึ่งเป็นพี่ชายพ่อแม่เดียวกับสมเด็จรีเยนเลยเนี่ยมานะคะถ้าดูจากแผนผังจะเข้าใจมากขึ้นนะเพราะว่าแต่พระองค์พระนามค่อนข้างยาวนะคะฟังแล้วอาจจะงงๆแนะนำให้ใครที่ปิดจออยู่เปิดจอนิดนึงนะจะเข้าใจมากขึ้นเยอะนะคะทีนี้หลังจากที่มีการเลือกแล้วเนี่ยนะคะก็มีการเรียกตัวท่านหญิงโอเนี่ยมาเข้าเฝ้ามาฝึกกิริยามารยาทอะไรต่างๆแต่ว่ายังไม่ทันได้มีการทรงมั่นหรือว่าทรงอภิเษกสมรสค่ะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ก็สวรรคตค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในระหว่างช่วงเวลานั้นการฝึกกิริยามารยาทอะไรต่างๆของท่านหญิงโอก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าอะไรเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยสมเด็จรีเยนก็ทรงเลิกเรื่องการฝึกกิริยามารยาทอะไรนี้ไปเฉยๆซะอย่างนั้นเลยการเลือกคู่ครองของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ขึ้นเป็นรัชกาลที่6แล้วในช่วงก่อนขึ้นครองราชย์ก็เลยถูกยกเลิกไปโดยปริยายค่ะและเมื่อพระองค์ขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่6แล้วเนี่ยนะคะพระองค์ก็ไม่ได้เร่งเรื่องการหาคู่ครองค่ะเพราะว่าในช่วงแรกๆในกิจการบ้านเมืองก็จะค่อนข้างเยอะใช่ไหมพระองค์ยังติดพันพระราชภารกิจในฐานะพระมหากษัตริย์อยู่กว่าที่พระองค์จะได้กลับมาคิดเรื่องพวกนี้อีกทีนึงก็ข้ามมาช่วงหลังสงครามโลกครั้งหนึ่งแล้วก็ช่วงหลังเสร็จงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระบรมศพของสมเด็จแม่ของพระองค์เองค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะพระองค์ก็มีพระชนมายุได้40 พรรษาพอดีเนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยนะคะเวลาเขาไว้ทุกกันเขาไว้ค่อนข้างยาวแล้วก็พระราชพิธีเกี่ยวกับพระบรมศพเนี่ยก็ยาวนานใช่ไหมคะพอมีการพระราชทานเพลิงพระบรมศพเสร็จเรียบร้อยปุ๊บพระองค์ก็ทรงตั้งใจว่าจะจัดงานรื่นเริงเพื่อให้คลายทุกข์และในงานรื่นเริงเนี่ยนะคะไฮไลท์ที่สุดเลยก็คืองานประกวดวาดภาพที่จัดขึ้นที่พระราชวังพญาไทค่ะและในงานนี้เองนะคะพระองค์ก็ทรงได้พบกับหม่อมเจ้าหญิงกลุ่มหนึ่งจากราชสกุลวรวรรณซึ่งก็ลือกันว่าในสมัยนั้นเนี่ยไม่มีหม่อมเจ้าหญิงกลุ่มไหนที่ทั้งงามทั้งทันสมัยเท่ากับหม่อมเจ้าหญิงกลุ่มนี้แล้วนะคะแล้วก็สมแบบที่เขาว่านี่แหละค่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยรัชกาลที่6ก็ทรงโปรดหม่อมเจ้าวันวิมลวรวรรณซึ่งเป็นหนึ่งในหม่อมเจ้าหญิงกลุ่มนี้ค่ะหม่อมเจ้าหญิงกลุ่มนี้เนี่ยนะคะคือพระธิดาของกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ซึ่งพระองค์เนี่ยก็โปรดหม่อมเจ้าหญิงองค์นี้เป็นพิเศษเลยยิ่งได้พูดคุยกันก็ยิ่งต้องบอกว่าความสนใจตรงกันมีจริตต้องกันนะคะพระองค์ก็เลยพระราชทานนามให้ใหม่ค่ะว่าวัลภาเทวีรวมไปถึงหม่อมเจ้าหญิงอีกองค์นึงนะคะก็คือหม่อมเจ้าหญิงวันพิมลวรวรรณซึ่งเป็นน้องสาวขององค์แรกเนี่ยนะคะก็พระราชทานนามให้เหมือนกันว่าลักษมีลาวัลเดี๋ยวองค์ลักษมีลาวัลเนี่ยจะกลับมามีบทบาทอีกครั้งในอนาคตแต่ตอนนี้ขอพอซไว้ก่อนกลับมาที่องค์แรกนะคะหม่อมเจ้าวัลภาเทวีทั้งสองพระองค์เนี่ยก็ได้ทำความรู้จักกันถ้าพูดภาษาสามัญก็คือจีบกันได้อยู่ไม่ถึงเดือนอะในวันที่9 พฤษภาคมปีพุทธศักราช 2463 เนี่ยพระองค์ก็สถาปนาหม่อมเจ้าวัลภาเทวีเนี่ยนะคะขึ้นเป็นพระวรกัญญาประธานพระองค์เจ้าวัลภาเทวีสาเหตุที่สถาปนาขึ้นก็เพราะว่าสถาปนาขึ้นมาเป็นในฐานะพระคู่มั่นตอนนั้นค่ะซึ่งในช่วงที่ยังทรงมั่นกันอยู่เนี่ยนะคะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่คนในพระนครคุยกันเยอะมากเพราะว่าตำแหน่งพระราชินีคู่บัลลังก์เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ว่างเว้นมานานคือในระยะเวลา10 ปีเนี่ยไม่มีใครที่แบบดูมีวี่แววเลยว่าจะได้ขึ้นมาเป็นพระราชินีนะคะในที่สุดก็มีคนที่มีแววว่าจะได้ขึ้นละและทั้งสองพระองค์เนี่ยก็มีความสุขมากนะคะมีบันทึกเอาไว้ว่าทรงโทรหากันตลอดเพราะตอนนั้นโทรศัพท์เข้ามาในกรุงเทพแล้วแต่ว่ายังเป็นโทรศัพท์แบบโทรศัพท์บ้านอยู่นะแล้วรัชกาลที่6เนี่ยนะคะก็ทรงแต่งกลอนแล้วก็พระราชทานหนังสือสกุลตลาให้กับพระองค์เจ้าวัลภาเทวีด้วยซึ่งกลอนที่ว่านี่คือหวานมากนะคะในฐานะเด็กวรรณคดีอ่านแล้วคือกรี๊ดอะหน้าตะกลอนนี้ฉันมีจิตขออุทิศแด่มิ่งมารสีผู้เป็นยอดเสน่หาจอมนารีวัลภาเทวีคู่ชีวันขอหล่อนจงรับไมตรีสมานเป็นพยานความรักสมัครมั่นเหมือนแหวนแทนรักทุสยันแก่จอมขวัญสกุลตลาไซแต่ผิดกันตัวฉันไม่ลืมหล่อนจนสาครเหือดแห้งไม่แรงไหลจนตะวันเดือนดับลับโลกไปจะรักจอดยอดใจจนวันตายโอ้อ่านแล้วคือแบบ
คือให้หนังสือสกุลตลาก็แต่งกลอนถึงสกุลตลานะคะบอกว่าทุสยันเนี่ยรักสกุลตลามากแต่ว่าในเรื่องเนี่ยนะคะถ้าใครจำเรื่องสกุลตลาได้ซึ่งวิวเคยเล่าไว้แล้วเนี่ยนะแต่ว่าในเรื่องเนี่ยมันดันไปมีเหตุที่สกุลตลาไปเพ้อมัวแต่คิดถึงผู้ชายเลยพลาดไปโดนพระฤาษีสาปว่าให้ทุสยันเนี่ยลืมสกุลตลาไปคือทั้งที่รักมากแต่ลืมอันนี้รัชกาลที่6ท่านแต่งว่ารักเหมือนกันซึ้งเหมือนกันแต่ไม่ลืมนะจ๊ะยังไงก็ไม่ลืมจะรักจนวันตายเลยฟังดูหวานกันมากนะคะอย่างไรก็ตามค่ะในนิสัยส่วนหนึ่งของพระองค์เจ้าวรภาเทวีเนี่ยซึ่งรัชกาลที่6ทรงชอบเนี่ยนะคะก็มีบางส่วนที่ทำให้มีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นค่ะเพราะว่าพระองค์เจ้าวรภาเทวีเนี่ยเป็นคนที่เป็นสาวมั่นมากๆในยุคนั้นล้ำสมัยนะคะคือพระองค์เนี่ยค่อนข้างจะมองเรื่องสิทธิสตรีเรื่องว่าอะไรยังไงได้ไม่ได้นะคะก็เลยจะมีเหตุให้ขัดเคืองกับรัชกาลที่6เกิดขึ้นบ้างค่ะช่วงเวลานั้นเองนะคะหม่อมเจ้าลักษมีลาวัลย์หรือว่าท่านหญิงติ๋วซึ่งเป็นน้องสาวของพระองค์เจ้าวรภาเทวีที่เราเซฟไว้ตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มเข้ามามีบทบาทครับเพราะว่ารัชกาลที่6เนี่ยนะคะทรงเขียนจดหมายไปปรับทุกข์กับท่านหญิงติ๋วเนี่ยเรื่อยๆและแล้วในที่สุดค่ะความขัดแย้งก็มาถึงจุดแตกหักนะคะเมื่อรัชกาลที่6ทรงมีราชกิจจานุเบกษาออกมาเมื่อวันที่15 มีนาคมปี 2463 เป็นประกาศเลิกพระราชพิธีมั่นแล้วก็ให้เปลี่ยนคำนำหน้านะคะจากพระวรกัญญาประธานเนี่ยให้เป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอแทนค่ะดังนั้นตอนนี้พระนามก็คือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวรภาเทวีซึ่งถ้าเราอ้างอิงตามเหตุผลในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยนะคะก็จะเขียนเอาไว้ประมาณนี้หลักๆสรุปเป็นภาษาง่ายๆก็คือนิสัยไม่เข้ากันนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะจุดนี้ก็มีคนตีความกันไปเยอะเลยบอกว่าพระองค์อาจจะมีนิสัยวู่วามขี้หึงหรือเปล่ารัชกาลที่6ถึงไม่โปรดหรือว่าเพราะว่าพระองค์เนี่ยมีความคิดที่ค่อนข้างจะก้าวหน้าแล้วก็ตีพิมพ์บทความวิจารณ์เรื่องความเท่าเทียมกันผู้ชายผู้หญิงเป็นบทความชื่อว่าดำริหญิงหรือบางคนก็บอกว่าอาจจะเกิดจากเหตุการณ์ที่พระองค์ถือเนื้อถือตัวแล้วก็ไปดูถูกมหาดเล็กพุ่มแพรคนโปรดของรัชกาลที่6ซึ่งกลายเป็นเหตุให้รัชกาลที่6เนี่ยแต่งกรบริพาทพระองค์นะคะบอกว่าอย่าทะนงอวดองค์ว่างามเลิศสวยประเสริฐยากที่จะเปรียบได้อย่าทะนงอวดองค์ว่าวิไลอันสุรางนางในยังมากมีอย่าทะนงอวดองค์ว่าทรงศักดิ์จะใฝ่รักแต่องค์พระทรงศรีนางรถยนต์โอ้อาวางท่าทีเป็นผู้ดีแต่ใจไพร่เป็นกาอย่าดูถูกลูกผู้ชายที่เจียมตนอย่าดูถูกฝูงชนที่ต่ำกว่าอย่าทะนงอวดองค์ว่าโสภาอันชายใดหรือจะกล้ามางองอนนะคะหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะพอทรงถอนมั่นปุ๊บก็มีการเชิญพระองค์เจ้าวรภาเทวีเนี่ยเข้าไปประทับในพระบรมมหาราชวังซึ่งหลายๆคนก็จะจำแบบแรงๆไปเลยว่าเป็นการแบบจำสนมหรือเปล่าเป็นการขังหลวงหรือเปล่าอย่างนี้นะคะแต่บางคนก็เขาบอกว่าไม่ได้ขนาดนั้นแค่เป็นธรรมเนียมโบราณว่าเจ้านายสตรีหรือว่าข้าหลวงคนไหนถวายตัวเป็นคนของหลวงไปแล้วเนี่ยก็จะต้องอยู่ในพระบรมมหาราชวังหรือที่พระมหากษัตริย์โปรดให้อยู่เท่านั้นเวลาจะไปไหนมาไหนเนี่ยก็ห้ามค้างคืนต้องมีคนติดตามต้องมีอะไรเพื่อป้องกันไม่ให้ไปทำพฤติกรรมอะไรที่จะเสื่อมเสียมาถึงพระมหากษัตริย์ค่ะรวมถึงอีกข้อนึงสมัยนั้นก็คือห้ามแต่งงานใหม่ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะอีกสายนึงก็จะเล่าหนักกว่านั้นเลยว่ามีการลงโซ่ตรวนทองคำด้วยก็เลยเป็นที่เล่าลือว่าถูกจำสนมหรือว่าถูกขังหลวงนะคะแต่บางคนก็บอกว่าแค่ให้เชิญโซ่ตรวนทองคำเนี่ยมาด้วยเฉยๆไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเอาไปใส่เอาอะไรจริงจังคนเล่ากันว่าตัวหนังสือสกุลตลาเองเนี่ยนะคะที่รัชกาลที่6พระราชทานให้เนี่ยพระองค์เจ้าวรภาเทวีก็ถวายคืนให้กับรัชกาลที่6นะคะแทนที่จะขอพระราชทานอภัยโทษอะไรในหนังสือเนี่ยดันขีดเส้นใต้ค่ะเป็นบทที่นางสกุลตลาเนี่ยกล่าวบริพาทท้าวทุสยันว่าไม่ทำตามสัญญานะคะและนี่แหละค่ะก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้หลายๆคนบอกว่านี่แหละที่มาที่ไปของการขังหลวงนะคะซึ่งคำว่าขังหลวงคำนี้เนี่ยนะคะก็ไม่ใช่คำที่ไม่มีที่มาที่ไปแหละคืออาจจะใช่หรือไม่ใช่แต่ว่าที่เขาพูดกันถึงคำว่าขังหลวงก็เพราะว่าในจดหมายที่ตอบโต้กันระหว่างรัชกาลที่6กับหม่อมเจ้าลักษมีลาวัลย์ซึ่งเป็นน้องเนี่ยนะคะที่ยังส่งจดหมายคุยกันอยู่เรื่อยๆเนี่ยมีกลอนที่ทรงตอบโต้กันอยู่เนื่องจากหม่อมเจ้าลักษมีลาวัลย์ที่เป็นองค์น้องเนี่ยนะคะทรงเรียนอักษรศาสตร์ทรงศึกษาด้านอักษรศาสตร์มาเชี่ยวชาญวรรณคดีแล้วก็คุ้นเคยกับละครของพระบิดานะคะซึ่งเป็นเจ้าของคณะละครปรีดาลัยนะทั้งสองพระองค์ก็เลยต้องอัธยาศัยกันถึงขั้นที่รัชกาลที่6เนี่ยก็ทรงชวนหม่อมเจ้าลักษมีลาวัลย์ไปแสดงละครพระราชนิพนธ์ด้วยอะไรด้วยพูดง่ายๆก็คือนิสัยเหมือนจะเข้ากับคนน้องได้มากกว่านะคะและพระองค์ก็มีบทพระราชนิพนธ์พระราชทานให้นะคะเช่นนั่งคำนึงถึงน้องผู้ต้องจิตแม่มิ่งมิตรยอดรักลักษมีความรักรุกทุกทิวาและราตรีบ่ได้มีสั่งรักสักเวลาอย่างเงี้ยนะคะทีเนี้ยคำว่าขังหลวงก็โผล่มาในกลอนที่หม่อมเจ้าลักษมีลาวัลย์เนี่ยทรงพระราชนิพนธ์ตอบไปสักฉบับนึงนี่แหละก็จะมีพระราชนิพนธ์ตอบไปประมาณว่าอันพระองค์ทรงฝากพระชีพไว้หม่อมชั้นขอรับใส่ในดวงจิตอีกทรงฝากความสุขทุกชนิดขอถวายไม่คิดขัดจำนงอะไรเป็นความสรานวานรับสั่งจะถวายได้ดังพระประสงค์ขอเพียงแต่ทรงเลี้ยงให้เที่ยงตรงอย่าผลักส่งเข้าขังวังหลวงนะคะหลายๆคนก็เลยบอกว่าเรื่องขังหลวงเนี่ยมีมูลจากกลอนบทนี้นี่แหละค่ะใดๆก็ตามตอนนี้เราเริ่มเห็นความสัมพันธ์ระหว่างรัชกาลที่6กับหม่อมเจ้าลักษมีลาวัลย์แล้วนะคะว่า
ทรงโปรดหม่อมเจ้าลักษมีลาวัลและในที่สุดนะคะในวันที่ 4 เมษายนปีพุทธศักราช 2464 เนี่ยก็ทรงสถาปนาหม่อมเจ้าลักษมีลาวัลขึ้นเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าลักษมีลาวัลและในปีเดียวกันค่ะในวันที่ 8 กันยายนเนี่ยพระองค์ก็ได้รับการสถาปนาขึ้นอีกพร้อมกับได้จารึกพระนามในพระสุพรรณบัตรว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าลักษมีลาวัลพร้อมระบุเอาไว้เลยนะคะว่ารัชกาลที่ 6 ทรงตั้งพระทัยว่าจะอภิเษกสมรสกับพระองค์ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะผ่านไปแค่ไม่ถึง 2 เดือนค่ะในวันที่ 27 ตุลาคมปีเดียวกันปี 2464 เนี่ยรัชกาลที่ 6 กลับทรงอภิเษกกับอีกคนนึงค่ะก็คือเปลืองสุจริตกุลนะคะทำให้พระองค์เจ้าลักษมีลาวัลเนี่ยค้างอยู่ในตำแหน่งพระคู่มั่นแต่ก็ทรงออกงานคู่กับรัชกาลที่ 6 ต่อไปนะคะทีเนี้ยคำถามที่หลายๆคนสงสัยก็คือแล้วเปลืองสุจริตกุลคือใครมาจากไหนทำไมถึงไม่มียศนำหน้าคุณเปลืองสุจริตกุลเนี่ยนะคะเป็นลูกของข้าราชการค่ะคุณเปลืองเนี่ยนะคะเป็นลูกสาวของเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีหรือว่าปลื้มสุจริตกุลซึ่งก็ถือว่าเป็นสตรีชั้นสูงคนหนึ่งในพระนครตอนนั้นค่ะแล้วถ้าจะนับญาติจริงๆนะก็นับว่าเป็นญาติห่างๆทั้งแม่ของรัชกาลที่ 6คือปู่ของคุณเปลืองเนี่ยเป็นน้องชายแท้ๆของยายรัชกาลที่ 6 ทีหนึ่งอันนี้คือพูดภาษาสามัญนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะคุณเปลืองเนี่ยได้เข้ามาเป็น Lady in Waiting หรือว่าเป็นนางสนองพระโอษฐ์ของทั้งพระองค์เจ้าวรภาเทวีแล้วก็พระองค์เจ้าลักษมีลาวัลด้วยซึ่งต้องบอกว่าคุณเปลืองเนี่ยถือว่าเป็นสตรีสามัญชนคนแรกเลยนะคะที่ได้มีโอกาสเข้าพระราชพิธีอภิเษกสมรสกับพระมหากษัตริย์ของไทยคือที่ผ่านมาอาจจะมีการสถาปนาเป็นหม่อมเป็นอะไรแต่ไม่ใช่พระราชพิธีอภิเษกสมรสเนาะนอกจากนี้นะคะท่านก็ยังได้รับบรรดาศักดิ์ฝ่ายในค่ะเป็นพระสุจริตสุดาก็คืออยู่ในตำแหน่งพระสนมเอกนะคะถ้าทรงครรภ์เมื่อไหร่หรือว่าท้องเมื่อไหร่เนี่ยก็จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปให้ขึ้นมาเป็นเจ้านายในราชวงศ์ต่อไปค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ทรงครรภ์แต่อย่างใดนะคะทีนี้พอมีเรื่องการรับสตรีสามัญชนเข้ามาเป็นพระสนมปุ๊บจากเดิมที่ในรัชกาลนี้ไม่ได้มีเรื่องนี้ก็เลยทำให้อีกตระกูลหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงอยู่แล้วในการส่งลูกสาวเข้ามาเป็นสตรีฝ่ายในเนี่ยก็เริ่มขยับตัวค่ะนั่นก็คือตระกูลบุญนาคนะคะเริ่มอยากจะส่งลูกส่งหลานเข้ามาถวายตัวบ้างทีเนี้ยพระสุจริตสุดาก็เลยทูลกับรัชกาลที่ 6 ว่าอยากจะส่งน้องๆของตัวเองเนี่ยเข้ามาถวายตัวรับราชการแทนนะคะก็เลยมีสตรีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของเราในวันนี้นะคะก็คือประภัยสุจริตกุลซึ่งเป็นน้องของเปลืองสุจริตกุลหรือว่าพระสุจริตสุดาอีกทีนึงค่ะพอเข้ามาปุ๊บพระองค์ก็เข้าพิธีอภิเษกสมรสกับคุณประภัยเหมือนกันนะคะในวันที่ 12 มกราคมปี 2464 งงไหมยังดูเป็นปีเดิมข้ามมกราแล้วทำไมยังเป็นปีเดิมเพราะว่าตอนนั้นปีใหม่ไทยอยู่เดือนเมษาค่ะเรายังไม่ได้ย้ายปีใหม่มาเดือนมกราคมนะคะทีนี้พอเข้าพระราชพิธีอภิเษกสมรสปุ๊บก็มีการให้บรรดาศักดิ์ฝ่ายนายเป็นพระอินทรานีอยู่ในตำแหน่งพระสนมเอกเช่นเดียวกับพี่สาวค่ะปรากฏว่าผ่านไปไม่นานนะคะพระอินทรานีทรงคันค่ะรัชกาลที่ 6 ก็เลยทรงสถาปนาขึ้นตามความตั้งใจนะคะให้ขึ้นเป็นพระวรราชชายาเธอพระอินทรศักดิ์สจีในวันที่ 10 มิถุนายนปี 2465 ค่ะถือว่าเป็นสตรีสามัญชนคนแรกนะคะที่ได้ขึ้นเป็นลำดับพระภรรยาเจ้านั่นเองค่ะซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยนะคะก็มีอีกองค์หนึ่งที่ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระภรรยาเจ้าเช่นเดียวกันก็คือพระองค์เจ้าลักษมีลาวัลซึ่งยังค้างอยู่ในตำแหน่งพระคู่มั่นเนี่ยนะคะก็ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระนางเธอลักษมีลาวัลค่ะซึ่งตรงนี้ก็จะมีคนวิเคราะห์เอาไว้นะคะบอกว่าเป็นการสถาปนาเพื่อปลอบใจค่ะเพราะว่ารัชกาลที่ 6 กับพระนางเธอลักษมีลาวัลเนี่ยแยกกันอยู่ตลอดพระชนชีพนะคะกลับมาที่พระวรราชชายาเธอพระอินทรศักดิ์สจีตำแหน่งนี้ยังไม่ใช่ตำแหน่งสุดท้ายค่ะเพราะว่าผ่านไปอีกไม่นานในวันที่ 1 มกราคมปี 2465 เนี่ยนะคะพระองค์ก็ได้รับการสถาปนาขึ้นอีกเป็นสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจีพระบรมราชินีถือว่าเป็นสตรีสามัญชนคนแรกเลยนะคะที่ได้ขึ้นเป็นตำแหน่งพระอัครมเหสีซึ่งชาววังก็จะเรียกพระองค์อย่างลำลองว่าสมเด็จอินค่ะแต่เรื่องราวของสมเด็จอินเนี่ยก็ค่อนข้างเศร้าค่ะเพราะว่าเรื่องของทายาทเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะที่ผ่านมาเราเห็นว่าสมเด็จอินเนี่ยทรงพระครรภ์ใช่ไหมแต่ปรากฏว่าพระครรภ์แรกของพระองค์เนี่ยทรงแท้งส่วนพระครรภ์ที่ 2 ก็คลอดก่อนกำหนดซึ่งพระครรภ์ที่ 2นี่คือเห็นแล้วว่าเป็นผู้ชายด้วยนะคะว่ากันว่ารัชกาลที่ 6 ทรงเสียพระทัยมากถึงขั้นน้ำตาไหลเลยนะคะและแล้วนะคะข้ามมาในปี 2467 ค่ะก็จะมีผู้หญิงอีกคนนึงเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของเราในวันนี้นั่นก็คือเครือแก้วอภัยวงศ์ค่ะเครือแก้วอภัยวงศ์เนี่ยนะคะเป็นลูกสาวของพระยาอภัยภูเบศรหรือว่าเลื่อมอภัยวงศ์ค่ะคุณเครือแก้วเนี่ยนะคะมียายดูแลมาตั้งแต่เด็กค่ะซึ่งยายของท่านเนี่ยเป็นคนดูแลละครหลวงฝ่ายในซึ่งก็ทำให้คุณเครือแก้วเนี่ยมีความสามารถในการรำละครแล้วก็มาเข้าตารัชกาลที่ 6 นะคะต่อมาค่ะคุณเครือแก้วมีโอกาสได้แสดงละครร่วมกับรัชกาลที่ 6 ในวันเกิดของสมเด็จอินปัญหาก็คือในระหว่างที่มีการซ้อมบทกันเนี่ยก็มีการแตะเนื้อต้องตัวกันเพราะว่าแสดงละครอย่างฝรั่งนะคะซึ่งว่ากันว่าสมเด็จอินหึงหวงมากก็เลยสั่งให้นางข้าหลวงเนี่ยส่งเสียงโห่แล้วก็กระทืบเท้าจนไปรบกวนการซ้อมละครว่ากันว่ารัชกาลที่ 6 เนี่ยทรงโกรธมากนะคะถึงขั้นเดินออกเลยคือไม่ซ้อมต่อแล้วปรากฏว่าพอผ่านเหตุการณ์นี้ไปวันจริงก็แสดงทุกอย่างได้อย่างราบรื่นรัชกาลที่ 6 เลยทรงประทับใจมากค่ะว่าคุณเครือแก้วเนี่ยสามารถผ่านเหตุการณ์นี้ไปสามารถอดทนได้ก็เลยพระราชทานนามใหม่ให้นะคะว่าสุวัฒนา
และแล้วในที่สุดค่ะในปี 2467 เนี่ยก็ทรงเข้าพิธีสมรสกับคุณสุวัฒนานะคะแล้วก็สถาปนาขึ้นเป็นเจ้าจอมสุวัฒนาอยู่ในตำแหน่งพระสนมเอกนั่นเองค่ะแล้วรัชกาลที่6นะคะก็ออกงานโดยมีเจ้าจอมสุวัฒนาเนี่ยตามเสด็จไปโดยตลอดหลังจากนั้นนะคะจนกระทั่งในที่สุดเจ้าจอมสุวัฒนาก็ตั้งครรภ์นะคะและในช่วงเวลานั้นเองนะคะช่วงปี 2468 เนี่ยก็มีเหตุการณ์ที่หลายๆคนไม่คาดคิดมาก่อนเกิดขึ้นก็คือมีการลดพระยศของพระภรรยาเจ้าค่ะคือรัชกาลที่6เนี่ยทรงมีพระราชองค์การให้ลดพระยศของสมเด็จอินจากพระบรมราชินีเนี่ยเหลือแค่พระวรราชชายาทำให้ทุกวันนี้เวลาเรากล่าวถึงพระองค์เนี่ยนะคะเราจะออกพระนามว่าสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจีพระวรราชชายาค่ะส่วนสาเหตุในการลดพระยศเนี่ยนะคะก็ไม่ได้มีระบุเอาไว้ชัดเจนแต่คนก็คาดเดากันไปคร่าวๆนะว่าอาจจะเกิดจากเหตุที่พระองค์ทรงแท้งเป็นรอบที่3หรือว่าอาจจะเกิดจากเหตุการณ์หึงหวงในครั้งนั้นแหละแต่ถึงขั้นที่รัชกาลที่6เนี่ยทรงเขียนเอาไว้ในพินัยกรรมเลยนะคะบอกว่าห้ามเอาอัฐิของสมเด็จอินเนี่ยมาวางคู่กับพระองค์เด็ดขาดเลยนะคะใดๆก็ตามค่ะกลับมาที่เจ้าจอมสุวัฒนาหลังจากที่ตั้งครรภ์แล้วเนี่ยทุกอย่างก็ดูเหมือนจะแฮปปี้เอนดิ้งใช่ไหมคะแต่เรื่องราวไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะเพราะว่าในช่วงที่ใกล้คลอดมากๆเนี่ยนะคะรัชกาลที่6ทรงประชวรอย่างหนักเลยค่ะซึ่งเจ้าจอมสุวัฒนาเนี่ยก็คือมาดูแลมาพยาบาลตลอดทั้งที่ท้องแก่แล้วนะคะดังนั้นตอนที่พระองค์หายประชวรดีเนี่ยก็เลยสถาปนาขึ้นเป็นพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีค่ะเพื่อที่ว่าพอสถาปนายศแม่ปุ๊บเมื่อไหร่ก็ตามที่มีลูกคลอดออกมานะคะลูกก็จะได้เป็นเจ้าฟ้าตั้งแต่ประสูติและถ้าเป็นเจ้าฟ้าชายก็จะได้สืบต่อราชสันตติวงศ์โดยที่ไม่มีข้อคอรหาใดๆค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าแม่ยังเป็นเจ้าจอมอยู่เนี่ยลูกออกมาก็จะได้เป็นแค่พระองค์เจ้านะคะก็อาจจะมีปัญหาว่าลูกยศสูงพอหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าผ่านไปไม่นานค่ะรัชกาลที่6ก็ทรงประชวรอีกครั้งซึ่งรอบนี้ทรงมีพระอาการแทรกซ้อนมากมายแล้วก็ทรงพระอาการทรุดลงเรื่อยๆปรากฏว่าในช่วงบ่ายของวันที่ 24 พฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2468 เนี่ยนะคะพระนางเจ้าสุวัฒนาทรงมีพระประสูติการออกมาเป็นเจ้าฟ้าหญิงนะคะและในวันรุ่งขึ้นก็ได้เชิญเสด็จเจ้าฟ้าหญิงเนี่ยเข้าเฝ้ารัชกาลที่6รัชกาลที่6ได้ทอดพระเนตรพระธิดาแล้วก็ได้ลูกพระเศียรและแล้วค่ะผ่านไปแค่1วันนะคะในช่วงตี 1คืนข้ามมาวันที่ 26 พฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2468 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6ก็สวรรคตค่ะโดยที่พระองค์ทรงมีแค่เจ้าฟ้าหญิงไม่ได้มีพระราชโอรสค่ะดังนั้นราชบัลลังก์เนี่ยนะคะก็เลยตกเป็นของพระอนุชาของพระองค์ซึ่งก็ขึ้นมาเป็นรัชกาลที่ 7นั่นเองค่ะซึ่งรัชกาลที่ 7ก็เป็นผู้ที่พระราชทานนามให้กับเจ้าฟ้าหญิงองค์ใหม่ค่ะว่าเจ้าฟ้าหญิงเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพันนวดีนะคะทีนี้คำถามที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้คือแล้วสตรีแต่ละคนที่เราพูดถึงไปตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยหลังจากที่รัชกาลที่ 6สวรรคตแล้วเกิดอะไรขึ้นกับแต่ละพระองค์หรือว่าแต่ละคนบ้างนะคะกลุ่มแรกที่สุดเลยเนี่ยนะคะก็คือกลุ่มที่ถ้าพูดภาษาสามัญก็คือมีคนจับคู่ไว้ให้ว่าน่าจะประมาณนี้ทั้ง3พระองค์เนี่ยทรงไม่ได้แต่งงานตลอดพระชนชีพเพราะว่าตามธรรมเนียมแล้วเนี่ยนะคะเจ้านายสตรีเนี่ยจะต้องแต่งกับคนที่ยศสูงกว่าหรือว่ายศเท่าเทียมดังนั้นในยุคสมัยนั้นเนี่ยเราเห็นเจ้านายสตรีแต่งงานน้อยมากๆค่ะส่วนต่อมานะคะพระองค์เจ้าวรภาเทวีที่อยู่ในพระบรมมหาราชวังเนี่ยรัชกาลที่7เนี่ยได้พระราชทานอภัยโทษแล้วก็ทรงอนุญาตให้พระองค์เจ้าวรภาเทวีเนี่ยออกจากพระบรมมหาราชวังได้พร้อมทางพระราชทานวังให้ด้วยนะคะพอออกมาแล้วพระองค์เจ้าวรภาเทวีก็หันหน้าเข้าทางธรรมสนใจศึกษาในพุทธศาสนาตลอดชีพจนกระทั่งมาสิ้นพระชนม์ในสมัยรัชกาลที่ 9ค่ะส่วนพระนางเธอลักษมีลาวัลเนี่ยก็แยกพระองค์ออกไปอยู่อย่างสันโดษแล้วก็สนใจในงานประพันธ์ต่างๆการเขียนพวกบทละครร้องนะคะแต่ในบ้านปลายพระองค์เนี่ยเนื่องจากพระองค์เป็นเจ้านายสตรีที่ทรงชราแล้วแถมยังอยู่คนเดียวในวังอีกก็เลยถูกอดีตคนสวนที่พระองค์เคยไล่ออก2คนเนี่ยเข้ามาลอบปลงพระชนม์แล้วก็ขโมยทรัพย์สมบัติไปค่ะจากเหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้พระองค์สิ้นพระชนม์ในสมัยของรัชกาลที่ 9นะคะส่วนทางด้านบ้านสุจริตกุลเนี่ยนะคะพระสุจริตสุดาสนใจในเรื่องดนตรีก็เลยจัดตั้งวงเครื่องสายผสมเปียโนหญิงขึ้นมาแล้วก็อยู่กับดนตรีมาตลอดมาถึงอนิจกรรมในสมัยรัชกาลที่ 9เหมือนกันค่ะส่วนสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจีพระวรราชชายาก็กลับไปอยู่กับพระบิดาของพระองค์จนกระทั่งสิ้นพระชนม์ในสมัยรัชกาลที่ 9เช่นกันค่ะและสุดท้ายนะคะก็คือพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีก็ได้ย้ายไปอยู่พระตำหนักสวนหงส์พระราชวังดุสิตพร้อมกับเจ้าฟ้าเพชรรัตน์โดยมีสมเด็จพระพันวษาอัยการเจ้าทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ดูแลนะคะจากนั้นต่อมาก็ได้ย้ายไปประทับอยู่ที่อังกฤษในช่วงเวลาใหญ่ๆเลยก่อนที่จะย้ายกลับไทยโดยถาวรค่ะซึ่งทั้ง2พระองค์นี้ก็สิ้นพระชนม์ในสมัยรัชกาลที่ 9นะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวที่เก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังก็หวังทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะล่าสุดในปีนี้นะคะปี 2568เนี่ยอย่างที่วิวบอกว่าเป็นปีครบ100 ปีวันสวรรคตของรัชกาลที่
ที่ 6แล้วก็ครบ100ปีวันประสูติของเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ด้วยเนี่ยนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เฉลิมพระปรมาภิไธยของรัชกาลที่6ขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้าค่ะพร้อมกับเฉลิมพระนามาภิไธยแล้วก็สถาปนาพระอิสริยศักดิ์พระอัฐิของเจ้าฟ้าเพชรรัตน์นะคะขึ้นเป็นเจ้าฟ้าต่างกรมฝ่ายในออกพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ราชสุดาสิริโสภาพันนวดีกรมพระนครปฐมบรมขัตติยานีมหาธีรราชธิดานะคะก็เป็นเจ้านายที่ได้รับการสถาปนาขึ้นทรงกรมองค์ล่าสุดนั่นเองค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ